เปลี่ยนเป็นเป็นค่าสั่งนะค่าสั่งหน้าเป็นค่าสั่งหน้าวันนี้มาเจอพายุฝนพอดีโย่วัดซัมแมนโย่โย่ลงข้างล่างเลยดูนะโอ้มีทีวีกันเดี๋ยวไหมจัดไปปิดไฟเอาให้หมดมันเหมือนหัวต่ำตรงนี้ใช่หันตรงนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้หัวโนขนมไปกินเปล่าไหนกินก็ได้นะเต้าถึงเอาไหมระวังน้ำเขาซื้อน้ำแข็งมาแล้วเนี่ยเอามาแล้วละลายหมดแล้วยังจะได้แต่ว่าต้องเอาอะไรมาใส่นั่นหกฮะมีแล้วมีไอ้นี่เรารู้แล้วมีสูตรกระมังไงนี่กระมังอยู่ไหนนี่อ่ะเนี่ยไงครับเต้าถึงกินในนั้นเลยกินในกระมังเลยต้องโกหกคนละอันไงเอาอีกอันนึงคนอันเลยดึงนี่นะนั่นนะใส่คนอันนั้นมาก่อนโอเคเอาไหมใครเนี่ย365เหรอการเป็นก่อนฉันจะได้ดูข้ามนั่นแหละกว่าจะได้ยังไงกันมั้งอะไรของมันนักหนาก็จะได้ดูเอามีอยู่นอกเราเลยอ่ะฟ้าดับฝนตกไม่เปิดหน้าต่างบานนี้โมไปกระตาดเดี๋ยวเราเปิดหน่อยก็ได้นะของกินไงของหวานมาท่ามกลางพายุฝนเนี้ยเราก็มาท่ามกลางพายุฝนเส้นก็สวยนะเล็กๆดีแล้วก็เปิดกว้างได้เลยนะเอาของเข้าไปข้างในย้ายพัดลมย้ายห้องน้ำเอาพัดลมปะเอาไปไว้ไม่เบานะในทีวีนี่ก็ไม่เบาความกดอะไรไม่ต้องเป็นบันไดบรรยากาศโคตรฟินเลยนะไม่มีใครสักคนนึงเลยมีแต่เรานี่แหละมีเรา2 คนใครก็จะมามีกับฉันกับเธอกับฉันเอาอะไรจ๊ะเอา
เอาผ้าห่มจับผ้าห่มแล้วก็ผ้าสีชมพูด้วยหมอนข้างด้วยจะซื้อหมอนข้างแบบเป็นตุ๊กตาให้ก็ไม่เอาไม่เอาข้างเอาไปหมอนข้างนี่ของเราเอาผ้าห่มสีชมพูเอาด้วยเนี่ยเอาด้วยพอยังเงินมันทำได้การขายฝน กลางสายฝนคนมีฝั พั น ดติดกลางคืนเลยอ่ะ ปกติไม่เคยด้วยว่ะเมียนี่มันเล่อล่าจริงเมียมัน แผนไฟเรียบร้อยGeçebiliyor musun? Böyle daha iyi. Aa, şurası aslında çok güzel. สบาย Kesinlikle. สบาย Kedi gelmedi bu sabah. Evet.
โอ้ฝนหมากระเจิงแล้วก็แข่งฟันทำกลางสายฝนอย่างชิวนี่ใช้น้ำฝนได้เลยเนี่ย จะกินโอตินอ่ะนั่งชิวโอตินกลางสายฝนเดี๋ยวจัดโอตินดีกว่าจัดไปเปลี่ยนโฉมที่นอนเป็นโต๊ะกาแฟแล้วกลางลายต้องไปติดกัน
ะ